สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอัคคัญญสูตรนะคะเป็นส่วนหนึ่งในพระไตรปิฎกที่เราอ้างอิงมาจากฉบับมหาจุฬาเล่ม11ค่ะเรื่องมันเริ่มตรงที่พระพุทธเจ้าท่านคุยกับสามเณรสองรูปวาเสถะกับภารัตวาจะ ครับสามเณรสองรูปนี้เดิมทีเป็นพราหมณ์มาก่อนใช่ค่ะแล้วพอมาบวชในพุทธศาสนาเนี่ยก็โดนพวกพราหมณ์ด้วยกันเองตำหนิว่ากล่าวค่อนข้างแรงเลย ใช่ครับคือพวกพราหมณ์เขาก็จะยึดว่าวันณพราหมณ์เนี่ยประเสริฐสุดเหนือกว่าใครเพื่อนเพราะอะไรคะ เขาเชื่อว่าเกิดจากปากพระพรหมเลยครับบริสุทธิ์สุดๆผิวขาวส่วนวรรณะอื่นๆเนี่ยต่ำต้อยกว่าเกิดจากส่วนอื่นของพระพรหมแล้วเขาก็เลยกล่าวหาว่าสามเณรทั้งสองรูปเนี่ยแบบว่าทิ้งวรรณะที่ประเสริฐไปเข้าสู่วรรณะที่ต่ำกว่าก็คือสมณะ อืมเป็นการตอกย้ำเรื่องชาติกำเนิดแบบสุดๆเลยนะคะ แล้วพระพุทธเจ้าท่านทรงตอบโต้เรื่องนี้ยังไงคะเรื่องความเชื่อที่มันฝังรากลึกขนาดนี้ครับพระองค์ท่านทรงเริ่มง่ายๆเลยนะคือชี้ให้เห็นความจริงที่เห็นกันอยู่ว่าพราหมณ์ผู้หญิงหรือนางพรามณีเนี่ยก็ตั้งท้องคลอดลูกเหมือนคนธรรมดาทั่วไปอืมไม่ได้มีใครเกิดจากปากพระพรหมสักหน่อยการอ้างแบบนั้นมันก็เหมือนเอ่อกล่าวเท็จต่อพระพรหมไปนะสิครับจริงด้วยค่ะมันเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆเลยใช่ครับแล้วประเด็นที่สำคัญกว่านั้นคือท่านชี้ว่าความประเสริฐจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่วรรณะกำเนิด ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรเนี่ยทุกวรรณะมันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีปนกันไปอ๋อคนที่ประพฤติดีปฏิบัติดีเรียกว่าทำขาวก็มีวิบากขาวคือผลดีคนประพฤติไม่ดีทำดำก็มีวิบากดำคือผลไม่ดีสรุปคือการกระทำหรือกรรมต่างหากที่เป็นตัวตัดสินไม่ใช่ว่าเกิดมาในวรรณะไหน โอ้โหนี่เป็นการเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่เลยนะคะจากเรื่องชาติกำเนิดมาเน้นที่การกระทำแทนแล้วเข้าใจว่าท่านก็เลยทรงเล่าเรื่องกำเนิดโลกประกอบไปด้วยใช่ไหมคะเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าจริงๆแล้วไอ้การแบ่งชั้นเนี่ยมันไม่ได้ถูกกำหนดมาตั้งแต่ต้นถูกต้องครับท่านเล่าเรื่องวิวัฒนาการของโลกของสังคม เพื่อให้เห็นว่าวรรณะต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมายังไง ตามลำดับเหตุการณ์ ไม่ใช่ว่าพระพรหมสร้างขึ้นมาตูมเดียวค่ะเราเรื่องเล่าเริ่มต้นยังไงคะจุดเริ่มต้นคือโลกเราเนี่ยตอนนั้นเป็นน้ำทั้งหมดเลยมืดมิดแล้วก็มีสัตว์มาจากพรหมโลกชั้นอาภัสสละพวกนี้จะมีรัศมีในตัวเองนะครับแล้วก็กินปีติคือความสุขใจเป็นอาหาร น่าสนใจค่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อคะจุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นตอนที่มีสิ่งที่เรียกว่าง้วนดินรสอร่อยปรากฏขึ้นบนผิวน้ำทีนี้สัตว์บางพวกก็ไปลองลิ้มรสดู พอลองแล้วก็ติดใจเกิดความอยากขึ้นมาอ๋อความอยากนี่เองที่เป็นจุดเริ่มใช่ครับพอเกิดความอยากรัศมีในกายก็หายไป ความมืดก็เข้ามาแทน ทีนี้แหละครับพระอาทิตย์พระจันทร์ดวงดาว เวลากลางวันกลางคืนก็เลยปรากฏขึ้นมา แล้วการกินง้วนดินเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายหยาบขึ้น ผิวพรรณก็เริ่มแตกต่างกันไปค่ะ อื่นๆเช่นสะเก็ดดินเครือดินที่เคยมีก็ค่อยๆหายไปอีกอืมเหมือนยิ่งยึดติดยิ่งอยากก็ยิ่งเสื่อมลงนะคะประมาณนั้นเลยครับจนมาถึงยุคที่มีข้าวสาลีเกิดขึ้นเองไม่ต้องปลูกไม่ต้องไถโหดีจังเลยค่ะครับเก็บตอนเช้าตอนเย็นก็งอกใหม่แต่ก็มีคนเริ่มเกียจคร้านไงครับแบบว่าเก็บเผื่อวันพรุ่งนี้เก็บสะสมไว้เยอะ อ่ะฮะเริ่มกักตุนใช่ครับพอเริ่มกักตุนความโลภมันก็มาข้าวสาลีที่เคยดีๆก็เลยกลายสภาพไปมีรำมีแกลบต้องลงแรงเพาะปลูกต้องแบ่งเขตแดนกันเกิดความเป็นเจ้าของขึ้นมาแล้วเรื่องเพศล่ะคะมาตอนไหนก็มาจากการกินอาหารหยาบเนี่ยแหละครับทำให้ปรากฏเพศหญิงเพศชายชัดเจนขึ้นเกิดความกำหนัดรู้สึกต่อกันแล้วก็เกิดการเสพเมถุนซึ่งตอนแรกๆก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะน่ารังเกียจผู้คนก็เลยเริ่มสร้างบ้านสร้างที่กำบังเพื่อปกปิดเรื่องพวกนี้ ฟังดูแล้วเหมือนปัญหาต่างๆในสังคม ทั้งเรื่องทรัพย์สินการทะเลาะวิวาทกฎเกณฑ์มันเริ่มมาจากกิเลสความโลภความไม่รู้จักพอของมนุษย์เองตามลำดับขั้นตอนนี้เลยนะคะใช่เลยครับ ประเด็นคือตรงนั้นเลย พอมันมีการสะสมการเป็นเจ้าของ มันก็นำไปสู่การลักขโมย ค่ะพอมีขโมยก็มีการลงโทษ มีการจับได้ไล่ทัน ก็เกิดการโกหกปิดบังความผิดอีก
สังคมมันก็วุ่นวายขึ้น ผู้คนก็เลยต้องมาประชุมปรึกษากัน เพื่อหาทางออก ครับ เพื่อเลือกคนที่มีสติปัญญา มีคุณธรรม มีความสามารถ ขึ้นมาเป็นผู้นำคอยดูแลความสงบ จัดการเรื่องต่างๆ คนที่ได้รับเลือกเนี่ยเรียกว่ามหาสมมุติ คือผู้ที่มหาชนสมมุติหรือยอมรับแต่งตั้งขึ้น อ๋อ นี่คือที่มาของกษัตริย์ ใช่ครับ เป็นที่มาของคำว่ากษัตริย์ ซึ่งแปลว่าผู้เป็นใหญ่ในพื้นที่นา หรือผู้ปกครองเขตแดน และคำว่าราชา คือผู้ที่ทำให้ประชาชนยินดีพอใจด้วยธรรมะ แล้ววรรณะอื่นๆล่ะคะ เกิดขึ้นมายังไงต่อจากนี้ ก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นตามหน้าที่แล้วก็วิถีชีวิตครับ กลุ่มที่เห็นโทษเห็นภัยในกามคุณในกิเลส อยากจะลอยบาปคือชำระบาปหรือแสวงหาความสงบ ก็แยกตัวออกไปบำเพ็ญเพียรบ้างก็เข้าป่าทำฌานบ้างก็มาศึกษาคัมภีร์แต่งตำรา กลุ่มนี้ก็กลายเป็นพราหมณ์ ค่ะ ส่วนกลุ่มที่ประกอบอาชีพต่างๆทำมาค้าขายเลี้ยงสัตว์ พวกนี้ก็คือแพทย์หรือไวยสยะ แล้วก็กลุ่มที่ทำงานรับจ้างใช้แรงงานทำงานที่ถือได้ว่าต่ำต้อยหน่อย ก็เป็นสูตระ แล้วสมณะล่ะคะ ที่พราหมณ์เขาว่าต่ำต้อย อ๋อ สมณะหรือนักบวชเนี่ยจริงๆแล้วมาจากทุกวรรณะเลยนะครับ ไม่ใช่แค่วรรณะใดวรรณะหนึ่ง คือคนที่เบื่อหน่ายวิถีชีวิตแบบเดิมๆไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ พราหมณ์แพทย์ หรือสูตรก็ออกมาบวชได้ทั้งนั้น เข้าใจแล้วค่ะ สรุปก็คือ เรื่องเล่าทั้งหมดนี้ พระพุทธเจ้าท่านกำลังจะบอกว่าไอ้ระบบวรรณะที่พราหมณ์ยึดถือนักหนาเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นผลพวงของพัฒนาการทางสังคม ของบทบาทหน้าที่ และการกระทำของผู้คนในยุคนั้นๆ ถูกต้องครับ ไม่ใช่สิ่งที่พระพรหมหรือเทพเจ้าองค์ไหนกำหนดมาตั้งแต่เกิดเลย เป็นการทลายความเชื่อเรื่องชาติกำเนิดลงอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ใช่เลยครับ เป็นการชี้ให้เห็นรากฐานทางสังคมจริงๆของระบบวรรณะ แล้วก็ย้ำไปที่จุดเดิมคือ ไม่ว่าใครจะมาจากวรรณะไหน ถ้าทำดีคือกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริตทำดีทั้งกายวาจาใจเนี่ยก็ย่อมไปสู่ที่ดีไปสุคติ แต่ถ้าทำชั่วทุจริตทั้ง3ทางก็ไปสู่อบายภูมิไปสู่ที่ต่ำและท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนที่ประเสริฐที่สุดจริงๆคือใคร คือใครคะ คือผู้ที่หลุดพ้นจากกิเลสบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ซึ่งวัดกันที่วิชชาคือความรู้แจ้งจริง กับจรณะคือความประพฤติที่ดีงามสมบูรณ์พร้อม ไม่เกี่ยวกับเลยว่าพื้นเพเดิมมาจากวรรณะไหน เพราะว่าธรรมะนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุด โห การคุยเรื่องอคัญญสูตรวันนี้ทำให้เราได้มุมมองที่ท้าทายความเชื่อเดิมๆเรื่องชาติกำเนิดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอกย้ำว่าจริงๆแล้วการกระทำคุณธรรมความดีต่างหากที่เป็นแก่นแท้ ครับผม แล้วเรื่องนี้มันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่าแล้วในโลกปัจจุบันสังคมที่เราอยู่เนี่ยเราใช้ไม้บรรทัดอะไรวัดคุณค่าของคนกันแน่ ยังเป็นเรื่องชาติตระกูล สถานะทางสังคม หรือว่าเรามองลึกลงไปที่การกระทำที่เนื้อแท้ข้างในของเขาจริงเป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ ๆ ครับคำสอนเมื่อ 2,500 กว่าปีก่อน ก็ยังทิ้งคำถามสำคัญให้เราคบคิดกันได้ในยุคนี้อย่างน่าสนใจทีเดียวครับ